สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังกล่องนะครับช่วงนี้เนี่ยกำลังจะเข้าช่วงสงกรานต์แล้วหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีแพลนออกไปใช้ชีวิตข้างนอกกันมากขึ้นนะครับวันนี้เนี่ยเองเลยอยากจะมาพลิกหลังกล่องกันแดดปี 2026 ให้นะครับช่วยให้ทุกคนเนี่ยเป็นข้อมูลไปเลือกซื้อแล้วก็เลือกใช้กันได้เลยปีนี้รู้สึกว่าตลาดกันแดดเนี่ยคึกคักกว่าปีที่แล้วนะแบรนด์ดังต่างๆเนี่ยมีออกสูตรใหม่มาเยอะนะครับบางแบรนด์ก็อัปเกรดสูตรกันเกณฑ์การให้คะแนนมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าพวกเขาใช้ฟิลเตอร์กันแดดตัวไหนมีการตรวจค่า SPF และ PA ตามมาตรฐานแบบไหนส่วนผสมคำเคลมและเทคโนโลยีต่างๆคืออะไรเนื้อสัมผัสเป็นยังไงนะครับและสุดท้ายเนี่ยสำคัญมากๆเลยก็คือเดี๋ยวเราจะมาใช้เครื่องวัดผิวเดี๋ยวอิงจะมาวัดค่าความมันของผิวหลังทา5นาทีแล้วก็30นาทีเป็นการตรวจที่แม่นยำมากๆเลยนะครับเพราะเครื่องนี้เป็นเครื่องซีบูมิเตอร์ใช่เราส่งซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยโดนเพื่อนๆทุกคนหยุมหัวไม่ได้วัดค่าโทนเนอร์แพดให้นะครับไม่เป็นไรวันนี้ขอมาแก้ตัวคิดว่าน่าจะแม่นยำกว่าการทดลองโดยใช้พวกแผ่นซับมันหรือว่าการทำพวก DIY ที่บ้านมากๆเลยน่าจะช่วยให้ทุกคนเนี่ยไปเลือกซื้อกันได้เก่งขึ้นนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือปีนี้เนี่ยจะบอกว่าอย.ไทยของเราเนี่ยผ่านวิธีการทดสอบ SPF แบบใหม่แล้วนะทุกคนเป็นการใช้หุ่นยนต์วัดล่าสุดอิงไปรับการเทรนนิ่งที่ lab มาเรียบร้อยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมอิงถึงคิดว่ามันจะเปลี่ยนทุกอย่างในวงการกันแดดเร็วๆนี้เตรียมสมุดจดให้พร้อมแล้วไปดูกันเลยถ้าคุณมาใหม่บนช่องนี้สวัสดีครับนี่อิงเองรีวิวทุกอย่างสกินแคร์และอาหารเสริมจากมุมมองส่วนผสมแบบไม่รับสปอนด้วยประสบการณ์การทำงานในวงการผลิตเครื่องสำอางมามากกว่า5ปีและทีมนักวิจัยเบื้องหลังที่จะมาช่วยให้คุณเนี่ยเลือกซื้อเลือกใช้ได้เก่งเหมือนคนในวงการผลิตถ้าคุณชอบรีวิวแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และ subscribe ด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยเอาละครับก่อนที่เราจะมาเข้ารีวิวสินค้ากันเนี่ยเดี๋ยวอิงอยากจะมาแชร์วิธีการทดสอบ SPF แบบใหม่สักนิดนึงเพราะนี่คือความก้าวหน้าครั้งใหญ่สุดของวงการกันแดดในทศวรรษที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้เด็กหน้าห้องทุกคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นข่าวแบบนี้แล้วก็แบบนี้กันบ้างแล้วนะครับดราม่ากันแดดเยอะมากนะครับยุโรปอเมริกาฮ่องกงญี่ปุ่นเกาหลีออสเตรเลียนะครับก็ล่าสุดเลยเมื่อปีที่แล้วที่กันแดดถูกถอนออกจากตลาดหลาย10ตัวเลยเพราะว่าค่า SPF ไม่ตรงปกทุกคนก็น่าจะเคยคิดเหมือนกับอิงนะครับว่ามันต้องมีวิธีทดสอบกันแดดที่ดีกว่านี้สิซึ่งนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาได้ยินเสียงในหัวของคุณแล้วนะครับและนี่ก็คือสิ่งนั้นนะครับขอต้อนรับ ISO 23675วิธีทดสอบ SPF in vitro แบบใหม่ท้าความก่อนนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยวิธีการทดสอบ SPF เรามีแบบไหนบ้างอย่างแรกเลยคือการทดสอบ in vitro แบบที่ไม่ได้มีมาตรฐาน ISO นะครับซึ่งอันนี้แหละเป็นอันที่อย.ไทยเราเนี่ยรับมาตลอดเพราะค่าใช้จ่ายเนี่ยหลักพันบาทเท่านั้นเองนะครับไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการทำกันแดดสำหรับผู้ประกอบการรายเล็กแต่ตัวนี้แหละเป็นหนึ่งในตัวที่สร้างประเด็นดราม่าเยอะเพราะว่ามันคือการบีบกันแดดลงบนจานนะครับเอานิ้วถูๆๆๆใส่เครื่องแล้วก็อ่านค่าเลยค่าที่ได้เนี่ยมันก็อาจจะขึ้นอยู่กับแรงนิ้วของแต่ละคนที่แตกต่างกันต่อมาคือการทดสอบบนผิวมนุษย์จริงที่เราเรียกว่า in vivo นะครับ ISO 24444อันนี้เนี่ยถือว่าเป็น gold standard หรือว่ามาตรฐานที่ดีที่สุดของการวัดค่า SPF เลยคือการเอาคนเนี่ยมาเผาเพื่อดูค่า SPF ซึ่งก็จะมีประเด็นเรื่องจริยธรรมนะครับแล้วก็ที่แน่นอนเนี่ยคือค่าใช้จ่ายสูงมากซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็มักจะสะท้อนกลับมาเป็นราคาของกันแดดที่แพงขึ้นสำหรับผู้บริโภคทุกคนเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยก็เลยมีมาตรฐานใหม่ออกมานะครับเป็นการวัด in vitro ครั้งแรกที่มีมาตรฐาน ISO มีชื่อเล่นว่า double plate method นะครับตัวนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับนิ้วหุ่นยนต์ที่จะเกลี่ยเท่ากันทุกครั้งเปลี่ยนมาใช้จานทดสอบ2แบบที่เรียนแบบผิวมนุษย์ได้ดีขึ้นกว่าเดิมและที่สำคัญมากๆเลยนะครับคือมีการวัดค่าก่อนและหลังฉาย UV ประมาณ 2-3 ชั่วโมงซึ่งจะสามารถจำลองการใช้งานกันแดดหลายชั่วโมงในชีวิตจริงได้นอกจากนี้เนี่ยสมการที่เขาใช้คำนวณเนี่ยมีการอัปเกรดมากๆเลยนะครับเบนช์มาร์กกับ Data จาก in vivo เพื่อให้ค่าเนี่ยมันใกล้เคียง in vivo มากที่สุดไม่มีแล้วนะครับวัดค่า SPF ที่โดดไปหลักหลายร้อยหรือว่าสวิงไปมาตามแลบต่างๆในมุมอิงเนี่ยอิงคิดว่า ISO ใหม่ตัวเนี้ยมันเข้ามาช่วยเสริม in vivo ได้ดีมากๆคือจริงๆมันสำคัญทั้งคู่นะครับ in vivo จะได้ผลจากผิวมนุษย์จริงๆส่วน in vitro ISO ใหม่เนี่ยมันจะได้ความเสถียรและค่าที่คงที่มากขึ้นควรอ่านคู่กันเพื่อความแม่นยำแล้วก็ความเชื่อถือได้นะครับขอบคุณทีมในไทยทุกคนนะครับที่ช่วยกันพัฒนาช่วยกันฝึกอบรมนะครับแล้วก็ calibrate ตัวเครื่องเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของ T Beauty แล้วก็วงการกันแดดในประเทศไทยใครมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์มาถามอิงได้เลยนะครับตัวแรกก็คือ COSRX Ultra Light Invisible Sunscreen SPF 50 PAC ราคาประมาณ369 บาทสำหรับ50 ml ตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดดแบบเคมีคอลล้วนแล้วก็จะใช้ฟิลเตอร์รุ่นใหม่ทั้งหมดเลยหนักแน่นมากนะครับมีทั้งตัว Mexoryl XL แล้วก็ SX ตัวที่อยู่ใน La Roche-Posay รุ่น UV Moon รุ่นที่สามารถออกแดดได้แบบจัดๆเลยเน้น protection แบบจึ้งๆนะครับ Mexoryl XL เนี่ยจะกันได้ทั้ง UVB UVA2 แล้วก็ UVA1 ส่วน Mexoryl SX เนี่ยตัวเนี้ยเขาจะเป็นฟิลเตอร์รุ่นใหม่ที่เน้นการป้องกัน UVA เป็นหลักเป็นรังสีตัวที่ทำให้ผิวเหี่ยวแล้วก็ริ้วรอยดูชัด2ตัวนี้เนี่ยเวลาใส่มาคู่กันเนี่ยจริงๆเขาจะมี synergistic effect ด้วยนะครับสามารถปกป้องผิวจากรังสี UV ได้ดียิ่งขึ้นทำให้ผิวไหม้แล้วก็ริ้วรอยเนี่ยน้อยลงนะครับมี EHT ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะป้องกัน UVB ได้สูงมากแล้วก็มี DHHB ด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเน้นสู้กับ UVA1 แล้วก็ UVA2 โดยเฉพาะในแง่ของการทดสอบ SPF เนี่ยตัวนี้เขาโปร่งใสมากเลยนะครับว่าเขาทดสอบแบบไหนมาบ้างมี ISO 24444ทดสอบ in vivo SPF นะครับได้ค่า SPF 53.1แต่ส่วนตัวเองก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเขาทดสอบ ISO ใหม่ตัว23675หรือยังเท่าที่เข้าใจนะอย.ในเกาหลีเขายังไม่ได้อนุมัติ ISO ตัวนี้นะครับอาจจะต้องรอดูว่าในอนาคตจะเป็นยังไงส่วนค่า UVA เนี่ยเขาก็ทดสอบ ISO 24442นะครับได้ค่า PPD 18.3หรือว่าเท่า
กับ PA บวก4ตัวส่วนผสม active ingredient อื่นๆเนี่ยตัวนี้ก็ใส่มาค่อนข้างเยอะเลยมีวิตามิน E เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับไนซินามายตัวนี้ใส่มาในเปอร์เซ็นต์ที่สามารถช่วยเรื่องจุดด่างดำได้แล้วก็สามารถช่วยควบคุมความมันบนผิวได้ด้วยนะครับมี witch hazel กับ aloe vera ที่สามารถช่วยปลอบประโลมผิวลดอาการระคายเคืองแล้วก็ผิวอักเสบเวลาที่เราไปโดนแดดหนักๆมี adenosine กับ allantoin ช่วยปลอบประโลมผิวเพิ่มเติมนะครับแล้วก็มีไฮยาช่วยเติมน้ำให้ผิวด้วยทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นทางแบรนด์เขาส่งทดสอบแบบ clinical trial ด้วยนะครับชี้ว่าช่วยเติมน้ำให้ผิวได้192%หลังใช้แล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวจากแสงแดดแล้วก็ความร้อนได้86.32%เนื้อของตัวนี้เนี่ยก็คือนุ่มนวลแล้วก็ซึมเร็วมากนะครับด้วยความที่เขาเป็นกันแดดเคมีคอลล้วนเลยเนี่ยก็คือจะไม่ได้มีความขาววอกเลยที่ชอบมากนะครับคือแบรนด์ COSRX เนี่ยเขาไม่ใส่น้ำหอมอยู่แล้วเนื้อตัวนี้บางเบาจนบางทีเนี่ยอาจจะคิดว่าไม่ได้ทานะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูว่าพอใช้กล้อง UV เนี่ยจะเห็นว่าสีมันขึ้นจริงๆนะทุกคนต้องขอย้ำก่อนนะครับว่านี่ไม่ใช่งานวิจัยแบบคลินิกเต็มรูปแบบแต่เป็นการทดลองที่เราทำกันเองเพื่อเปรียบเทียบค่าความมันของกันแดดแต่ละตัวพยายามทำให้แฟร์ที่สุดนะครับแต่ผลลัพธ์เนี่ยก็อาจจะไม่ได้สะท้อนการใช้ในชีวิตประจำวันแบบ 100% น่าจะช่วยให้เห็นแนวโน้มว่าตัวไหนเนี่ยเหมาะกับคนผิวแห้งหรือว่าผิวมันมากกว่ากันเครื่องซีบูมิเตอร์นะครับวัดได้ว่าหลังจาก5นาทีเนี่ยความมันของผิวอยู่ที่102อยู่ในเกณฑ์ผิวปกตินะครับแล้วหลังจาก30นาทีเนี่ยลงมาอยู่ที่89เพื่อเป็น reference เนี่ยถ้าค่าต่ำกว่า100เนี่ยถือว่าค่าความมันน้อยนะครับ100ถึง180เนี่ยคือค่าความมันปกติและมากกว่า180เนี่ยถือว่ามันจริงๆเป็นเรนจ์ที่ส่วนตัวเนี่ยอิงชอบมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้แบบแมตต์มากแต่ว่ามันก็ไม่ได้มันเยิ้มนะครับจะเป็นเนื้อกลางๆที่อิงว่าทุกคนสามารถใช้ได้นะครับไม่ว่าจะมีผิวแห้งหรือว่าผิวมันก็ตามสำหรับราคานี้นะก็ยังคงเป็นกันแดดที่อิงว่า hard to beat มากๆเลยสำหรับอิงนะทั้งในแง่ฟิลเตอร์กันแดดเนื้อสัมผัสแล้วก็ clinical trial หรือว่าการทดสอบต่างๆของเขานะครับต่อไปยังอยู่กันที่เกาหลีนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวออกใหม่จากค่าย Round Lab ตัว Camellia Deep Collagen Firming Sun Serum SPF 50 PA 4 จริงๆแบรนด์นี้เขาดังเรื่องกันแดดมากๆเลยนะตัวกันแดด Birch Juice ของเขาที่ขายดีมากนะครับพอตัวนี้ออกมาเนี่ยอิงก็รีบไปซื้อมานะครับเพราะอยากจะลองดูว่ามันจะดีเหมือนกันไหมสรุปคือจริงๆอิงแอบชอบสูตรนี้มากกว่าสูตรนั้นนิดนึงนะตัวนี้ผลิตที่ Cosmac นะครับโรงคู่แข่งของโคมาซึ่งโคมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นโรงที่ dominate เกมกันแดดเกาหลีมาหลายปีแล้วนะครับสูตรดังๆในตลาดทั้งหมดเนี่ยมาจากโคมากันหมดเลยปีนี้เนี่ยเพิ่งได้เห็น Cosmac เริ่มออกมาสู้ตายนะครับกลับมาทวงบัลลังก์กันแดดบ้างฟิลเตอร์กันแดดในตัวนี้จะไม่ได้มีเยอะนะครับมีแค่4ตัว3ตัวเป็นรุ่นใหม่นะครับมีตัว BEMT EHT แล้วก็ DHHB แล้วก็มีตัว Avo Benzone ที่เป็นตัวรุ่นเก่าเข้ามาช่วยเสริมคิดว่าน่าจะเป็นกันแดดที่เป็น daily use มากกว่าอาจจะไม่ได้เหมาะกับการออกแดดจัดๆนะครับ testing ตัวนี้นะครับเขาก็โปร่งใสเหมือนกันมี ISO 24444ได้ค่า SPF 58.8 แต่เช่นเดียวกันเนี่ยยังไม่แน่ใจนะครับว่าทดสอบ ISO ใหม่ตัว23675หรือยังแต่ก็มี ISO 24442ที่ทดสอบ in vivo ตัว UVA ด้วยนะครับได้ค่า PPD อยู่ที่16.7หรือว่าเทียบเท่ากับ PA 4แต่ก็จะน้อยกว่าตัว COSRX เมื่อกี้นิดนึงนะครับส่วนผสมในนี้จะไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับจะมีตัวไนซินามายแล้วก็มี adenosine ที่ช่วยปลอบประโลมผิวได้จุดเด่นของตัวนี้นะคือเขาบอกว่าสามารถลดอุณหภูมิผิวได้ 4.4 องศาหลังทาเป็นคอนเซ็ปต์ที่แปลกดีนะครับส่วนตัวยังไม่ค่อยได้เห็นการลดอุณหภูมิผิวในกันแดดสักเท่าไหร่ตอนแรกสงสัยมากนะครับว่าเขาใช้ส่วนผสมอะไรในการลดอุณหภูมิผิวกันแน่พอมาพลิกหลังกล่องดูเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรที่เป็นแบบตัวเมนทัลให้ความเย็นนะแล้วก็ไม่ได้เน้นพวก humectant ช่วยเติมน้ำให้ผิวเพื่อลดอุณหภูมิผิวด้วยเขาบอกว่ามันมาจากตัวแคปซูลอะไรบางอย่างนะครับที่จะแตกตัวแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยเย็นลงก็คือหาข้อมูลไม่ได้เลยนะครับว่าตัวนี้มันคืออะไรกันแน่แต่เท่าที่พยายามทำความเข้าใจนะคือรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นส่วนผสมทำเนื้ออะไรบางอย่างที่พอทาแล้วเนี่ยมันจะแตกตัวแล้วก็ระเหยออกจากผิวแบบรวดเร็วทำให้ผิวเนี่ยอาจจะรู้สึกสดชื่นได้ชั่วคราวนะครับบวกกับฟิลเตอร์กันแดดนะครับที่โดยปกติแล้วเนี่ยมันก็สามารถช่วยป้องกันจาก UV ลดความร้อนได้อยู่แล้วนะครับอาจจะทำให้ผิวเนี่ยไม่ได้รู้สึกร้อนหรือว่าทำให้ผิวเนี่ยสบายมากขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ ส่วนตัวตอนทาเนี่ยไม่ได้รู้สึกถึงความเย็นขนาดนั้นนะมันเย็นนิดนึงอะแต่ไม่ได้เย็นแบบวู้ใส่เสื้อหนาวนะครับแต่ถามว่ามันเย็นกว่ากันแดดตัวอื่นไหมก็มีความเย็นนิดนึงนะคิดว่าอาจจะเป็นกิมมิคเล็กๆมากกว่านะครับไม่รู้สิใครได้ลองแล้วเป็นยังไงบ้างรู้สึกเย็นแบบชัดเจนบ้างไหมนะครับมาคอมเมนต์บอกกันหน่อยแต่ที่อิงชอบเนี่ยคือเนื้อเนี่ยเขาออกมาแทบจะเป็นฟลูอิดแบบเหลวๆเลยตอนเกลี่ยเหมือนเกลี่ยเซรั่มนะครับแล้วก็สบายผิวมากไม่ได้มีความขาววอกเลยเช่นกันแล้วก็ไม่มีน้ำหอมด้วยนะครับค่าความมันของผิวหลังทา5นาทีนะครับอยู่ที่46และหลังจาก30นาทีเนี่ยลดลงมาอยู่ที่41ก็คือเพิ่มความมันน้อยมากนะครับเหมาะกับคนที่มีผิวมันนะครับแต่ว่าคนที่มีผิวแห้งเนี่ยอาจจะต้องการอะไรที่หนักแน่นกว่านี้หรือว่าอาจจะเป็นการเลเยอร์มอยส์เจอไรเซอร์ที่หนากว่านี้ก่อนที่จะลงตัวนี้นะครับ La Roche-Posay Antelios UV Air Serum Sunscreen ราคาประมาณ 1,250 บาทสำหรับ50 ml ปีที่แล้วเนี่ยแบรนด์เนี้เหมือนเขาจะเงียบๆเรื่องกันแดดนะครับเก็บมาลอนช์ตัวใหม่ปีนี้นี่เองมาในขวดแบบใหม่นะครับซึ่งส่วนตัวอิงชอบนะ50 กรัมแต่ว่าขวดมีความเล็กแล้วก็พกพาง่ายตัวหัวตรงนี้อิงว่าคอนโทรลปริมาณกันแดดได้ดีมากๆด้วยแต่ตัวฝาเนี่ยอาจจะหลุดง่ายนิดนึงนะครับมาดูฟิลเตอร์กันแดดกันนะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยมีความคาดหวังสูงจาก La Roche-Posay ตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้ฟิลเตอร์เยอะเหมือนกับ Antelios สูตร UV Moon ปีก่อนๆนะครับตัวนั้นเนี่ยจะขึ้นชื่อว่าป้องกันแบบ Extreme นะครับออกแดดได้แบบไม่ต้องกลัวเลยแต่ตัวนี้เท่าที่อิงเข้าใจนะครับคอนเซ็ปต์เขาน่าจะเป็นการลดฟิลเตอร์ทำให้เนื้อเนี่ยบางเบาหน่อยแล้วก็เหมาะกับ daily use หรือว่าการใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นแต่ค่าการป้องกันเนี่ยอาจจะไม่ได้
ได้จึ้งเท่านะครับมีฟิลเตอร์แบบ chemical 4 ตัวล้วนเลยนะครับผสานทั้งรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่า BEMT EHD แล้วก็ DHHB ที่เป็นรุ่นใหม่นะครับแล้วก็มีตัว Avobenzone ที่เป็นรุ่นเก่าที่อิงตกใจคือเขาจะไม่ได้มีตัวจากตระกูล Mexoryl นะครับเป็นฟิลเตอร์ที่น่าจะลอนช์มากับแบรนด์ La Roche-Posay เลยเป็นเหมือนเอกลักษณ์ของแบรนด์นี้แล้วก็สิ่งที่ทุกคนเนี่ย expect จากแบรนด์ La Roche-Posay นะครับในแง่ของการทดสอบ SPF นะครับตัวนี้เนี่ยเขาก็ผ่าน ISO 24444แต่ส่วนตัวยังไม่แน่ใจนะครับว่าเขาทดสอบ ISO ใหม่ที่เป็นตัว23675หรือยังเท่าที่เข้าใจเนี่ยคือในยุโรปเนี่ยเขาอนุมัติ ISO ตัวนี้แล้วนะครับเพราะฝั่งนู้นเนี่ยเขาจะมีคอนเซิร์นเรื่องจริยธรรมในการเอาคนมาเผาคิดว่าอาจจะเริ่มเห็นแบรนด์ยุโรปเนี่ยออกมาทดสอบแบบนี้กันมากขึ้นนะครับส่วน In Vivo UVA เนี่ยตัวนี้เขาก็ทดสอบ ISO 24442เรียบร้อยนะครับได้ค่า PA บวก4ตัวคำเคลมของเขาเนี่ยจริงๆไม่ได้มีเยอะนะครับเขาบอกว่าคุมมันได้16ชั่วโมงจากผลทดสอบความพึงพอใจในอาสาสมัคร100คนหลังได้ใช้ผลิตภัณฑ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นแนว questionnaire นะครับส่วนผสม active ingredient เสริมในนี้เนี่ยจริงๆไม่ได้มีเยอะนะครับจะมี hyaluronic acid niacinamide แล้วก็ vitamin E เป็นตัวที่เบสิกมากๆเลยไม่ได้หวือหวานะครับอิงว่าตัวนี้เขาน่าจะเน้นประสิทธิภาพการกันแดดแล้วก็เนื้อสัมผัสซะมากกว่าเดี๋ยวมาดูเนื้อกันนะครับเนื้อของเขาจะเป็นเหมือนกับเซรั่มเหลวๆนะครับที่เกลี่ยง่ายมากๆเลยแล้วก็ไม่ได้ทิ้งความขาววอกเลยอิงว่าซึมเร็วนะสบายผิวแล้วก็ตรงคำเคลมที่เขาเน้นใช้ daily use มากๆแต่ที่ตกใจอย่างคือน้ำหอมแรงมากนะครับเท่าที่จำได้ปกติกันแดด La Roche-Posay จะไม่ได้มีน้ำหอมนะตัวนี้ก็เลยแอบตกใจนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลจากเครื่องตัว Sebometer กันต่อนะครับหลังจากทาตัวนี้ไปในปริมาณ1/4 ช้อนชานะครับค่าความมันของผิวหลังจาก5นาทีนี้อยู่ที่83และหลังทา30นาทีอยู่ที่67นะครับเพราะฉะนั้นถ้าดูจากค่าตัวนี้เนี่ยอิงว่าน่าจะเหมาะกับคนที่มีผิวมันนะครับเพราะไม่ได้ทำให้ผิวเนี่ยมันขึ้นกว่าเดิมแต่ใครที่มีผิวออกทางแห้งเนี่ยอาจจะต้องการอะไรที่มีความชุ่มชื้นมากกว่านี้นิดนึงตัวต่อไปนะครับเป็นตัวที่ลอนช์แบบเงียบมากคือเอาจริงก่อนจะมาทำคลิปนี้เนี่ยอิงแค่เข้าไปใน Shopee แล้วก็เสิร์ชคำว่ากันแดดเผอิญเป็นวันแรกเลยนะครับที่สิ่งนี้เนี่ยวางขายแล้วก็คือไม่รู้เลยนะครับกดเข้าไปนึกว่าของปลอมเขาน่าจะลอนช์แบบเงียบๆแล้วก็รอทางมาร์เก็ตติ้งทำแคมเปญใหญ่อีกทีนึงนะครับมันก็คือตัวนี้นะครับ CeraVe Invisible Hydrating Sunscreen SPF 50 PA 4 จริงๆสูตรเนี้ยอิงไม่เคยเห็นที่ประเทศไหนมาก่อนเลยนะครับคิดว่าอาจจะลอนช์ในไทยแบบประเทศแรกๆเลยใช้ขวดโมเดียวกันกับตัว La Roche-Posay เลยนะครับเขาน่าจะขึ้นโมมาแล้วก็ใช้ทีเดียวให้คุ้มเลยไม่รู้อาจจะได้เห็นใน L'Oreal หรือว่า Garnier เร็วๆนี้หรือเปล่านะครับก่อนหน้านี้นะครับถ้าทุกคนจำได้ CeraVe ในประเทศไทยเนี่ยจะมี SPF แค่ตัวเดียวนะครับจะเป็นตัว Facial Moisturizing Lotion บวก SPF 50ซึ่งตัวนั้นเนี่ยมันจะเป็นแนว moisturizer มากกว่านะครับทาให้ถึง1/4 ช้อนชาเนี่ยยากมากเพราะว่ามันจะมันเยิ้มสุดๆเดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้จะเป็นยังไงฟิลเตอร์กันแดดของเขานะครับก็จะมีผสานทั้งรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นเก่าจริงๆเนี่ยคล้ายกับตัว La Roche-Posay เมื่อกี้มากๆเลยนะครับมี EHT BEMT Ensuazole MBBT นะครับแล้วก็ DHHB ที่เป็นรุ่นใหม่แล้วก็มี Avobenzone ที่เป็นรุ่นเก่าเข้ามาช่วยเสริมจริงๆฟิลเตอร์เนี่ยแอบหนักแน่นกว่าตัว La Roche-Posay เมื่อกี้ซะอีกแล้วก็ราคาประมาณครึ่งนึงของ La Roche-Posay เมื่อกี้นะครับตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดดจากเครือ L'Oreal นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนเรื่องการทดสอบเขาค่อนข้างแน่นมากๆมี In Vivo แบบ ISO 24444นะครับแต่ส่วนตัวก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาทดสอบ ISO ใหม่หรือยังและค่า UVA ก็ทดสอบเป็น ISO 24442ได้ PA 4 เช่นกันตัวนี้เนี่ยเขาเคลมว่าสามารถกันฝุ่นแล้วก็มลภาวะได้24ชั่วโมงทดสอบในห้องปฏิบัติการในอาสาสมัคร30คนเปรียบเทียบก่อนและหลังใช้ส่วนผสมเสริมเขาเนี่ยก็เรียบง่ายมากๆเลยเหมือนกันนะครับจะมีตัว niacinamide แล้วก็มีตัว ceramide cholesterol กับ vital sphingosine ที่มาในรูปแบบ NCAP MVE technology ที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวแบรนด์ CeraVe มาดูเนื้อกันนะครับว่าเป็นยังไงเนื้อจะเป็น fluid serum คล้ายๆกับตัว La Roche-Posay เมื่อกี้มากเลยนะครับแต่ความแตกต่างที่ชัดเจนสำหรับอิงนะคืออิงรู้สึกว่าตัวนี้มันชุ่มชื้นกว่าเยอะเลยนะครับมีความรู้สึกมันๆเคลือบผิวนิดนึงแต่ด้วยความที่เขาใช้ฟิลเตอร์แบบ chemical เป็นหลักนะครับจะมีแค่ตัวเดียวเลยตัว MBBT นะครับที่จะมีความขาววอกแล้วเขาน่าจะใส่มาน้อยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อก็จะซึมเข้าไปกับผิวเลยไม่ได้มีความขาวเลยนะครับแต่ที่ชอบของตัวนี้นะก็คือไม่มีน้ำหอมนะครับค่าความมันหลังจากทา5นาทีนะครับพุ่งขึ้นไปที่194นะครับถือว่าค่อนข้างสูงมากๆเลยอยู่ในเกณฑ์ผิวมันหลังจาก30นาทีเนี่ยลดลงมาอยู่ที่157นะครับก็ลงมาอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติมากขึ้นเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยตามคาดเลยนะครับน่าจะเหมาะกับคนที่มีผิวแห้งซึ่งมันก็ถูกต้องนะเพราะว่าหน้าขวดเนี่ยเขาเขียนว่า for normal to dry skin แต่ใครที่มีผิวมันเนี่ยอาจจะข้ามตัวนี้ไปก่อนนะครับมาดูทางฝั่งญี่ปุ่นกันบ้างนะครับปีนี้เนี่ยมีการเคลื่อนไหวเยอะมากตัวแรกเป็นอันนี้ก่อนละกันนะครับ Biore UV Aqua Rich Watery Essence นะครับสูตร Extreme Protection SPF 50 PA 4 อยู่ในไลน์ Aqua Rich ที่ถือว่าไอคอนิกมากๆเลยของแบรนด์ Biore นะครับซึ่งตัวนั้นมันก็ปกป้องดีมากๆแล้วนะแต่ตัวเนี้ยเขาบอกว่า Extreme ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งตัวนี้จะเป็นกันแดดแบบไฮบริดนะครับมีทั้งฟิลเตอร์แบบ Mineral ตัว Zinc Oxide ซึ่งใส่มาเป็นส่วนผสมที่2เลยนะเดี๋ยวอิงจะมาดูนะครับว่าเนื้อมันจะขาววอกไหมแล้วก็มีฟิลเตอร์แบบ Chemical รุ่นเก่าตัว Octisalate กับรุ่นใหม่ตัว EHT DHHB แล้วก็ BMT นะครับในแง่ของการทดสอบเนี่ยตัวนี้ก็ผ่าน ISO 24444มาเหมือนกันส่วนตัวยังไม่มั่นใจเรื่อง ISO 23675นะเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเท่าที่เข้าใจนะครับอย.เขายังไม่ได้อนุมัติ ISO นี้เหมือนกันแต่แน่นอนมี In Vivo ตัว UVA 24442เช่นเดียวกันนะครับเป็นความรู้ใหม่ของอิงเมื่อไม่นานมานี้เหมือนกันนะครับว่าจริงๆค่า PPD เนี่ยถูกคิดค้นมาโดยญี่ปุ่นตัวนี้เขาเคลมหลายอย่างเลยนะทุกคนป้องกัน UV ติดทนกันน้ำกันเหงื่อระดับสูงสุด
ไม่เยิ้มแม้เจอสภาวะร้อนและชื้นสูงทนฮีทได้40องศาแล้วก็ humidity 75%นะครับคือกะจะเป็น La Roche-Posay สาขาญี่ปุ่นเลยเน้นปกป้องแบบทุกมุมทุกมิติจริงๆนะครับพาไปเล่นกีฬา extreme sport กายกรรมแบบนักบินอวกาศก็ทาได้อะเนื้อของเขาจะออกมาเป็นครีมที่ตั้งตัวได้เลยนะครับตอนแรกนึกว่าจะดูหนักนะแต่พอเกลี่ยปุ๊บเนี่ยมันแตกตัวเป็นน้ำเลยนะครับเพราะว่าเบสของเขาก็คือแอลกอฮอล์ขนาดโมเลกุลเล็กตามสไตล์กันแดดญี่ปุ่นเลยนะครับตัวนี้จริงๆเป็นส่วนผสมที่อิงชอบมากเลยนะชอบในกันแดดมากเพราะว่ามันจะระเหยเร็วนะครับแล้วมันจะทำให้เนื้อเนี่ยเซ็ตตัวแบบบางเบามีความผิวผ่องขึ้นมานิดนึงนะครับน่าจะมาจากตัวซิงค์ออกไซด์นั่นแหละแต่บนผิวอิงเนี่ยไม่ได้ถือว่าขาววอกนะจริงๆเขาใส่ซิลิก้ามาในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะด้วยนะตัวนี้ก็จะเป็นผงสีขาวเหมือนกันนะครับทำให้ผิวเนี่ยมันมีความวอกมากขึ้นนิดนึงแต่เป็นส่วนผสมที่ช่วยคุมความมันได้ดีมากเนื้อตัวนี้ถือว่าบางเบามากๆเลยนะสำหรับกันแดดที่เขาเคลมเรื่อง extreme protection ถามว่าจะใช้เป็น daily use ไหมก็คงไม่นะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะเหมาะกับการออกไปเที่ยวเล่นสงกรานต์มากๆแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งคือน้ำหอมแรงมากนะครับค่าความมันหลังทา5นาทีนะครับอยู่ที่145จริงๆไม่ได้สูงขนาดนั้นนะตอนแรกอิงก็จะสูงกว่านี้นะและ30นาทีผ่านไปเนี่ยลดลงมาเยอะเลยนะครับอยู่ที่78เพราะฉะนั้นจริงๆตัวเนี้ยอิงว่าคนผิวแห้งก็ใช้ได้คนผิวมันก็ใช้ได้นะครับมาดูคู่ปรับ Biore กันต่อนะครับแบรนด์ Anessa เขาอัปเกรดกันแดดสูตรสีทองในตำนานของเขาเรียบร้อยเป็นลอนช์ที่ถือว่าน่าตื่นเต้นมากเลยนะตัว Moisture Perfect UV Sunscreen Skincare Gel SPF 50 PA+C จะเป็นกันแดดเคมีคอลล้วนนะครับมีทั้งฟิลเตอร์รุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มี Octocrylene กับ Octazolate แล้วก็ Avobenzone ที่เป็นรุ่นเก่านะครับแล้วก็มี BEMT EHT แล้วก็ DHHB ที่เป็นรุ่นใหม่รวมกันเนี่ยค่อนข้างหนักแน่นเลยนะครับทดสอบ In Vivo SPF ISO 2CCCC แล้วก็ In Vivo UVA 2CCC2 มาแล้วเช่นเดียวกันแต่อย่างที่บอกไปเลยตัว23675เนี่ยทางอย.ญี่ปุ่นเท่าที่เข้าใจนะเขายังไม่ได้ approve นะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะไม่ได้เคลมเรื่อง extreme sport เหมือนกับตัว Biore นะแต่ว่าจะเคลมเป็นเหมือนกับ daily use มากกว่าอย่างแรกเลยนะครับคือเขาบอกว่า boost ผิวอิ่มน้ำได้24ชั่วโมงจากผลทดสอบทางคลินิกเลยนะของผู้เข้าร่วม21คนนะครับทำที่ประเทศเกาหลีใต้แหมกันแดดญี่ปุ่นยังต้องไปทำที่เกาหลีใต้เลยนะครับเดี๋ยวนี้บ่งบอกอะไรบางอย่างมากๆเขามีเทคโนโลยีใหม่นะครับชื่อว่า auto moisture balancing ก็คือเป็นสารทำเนื้อของเขานะครับที่เขาเคลมว่ามันสามารถ adapt ตามสภาพอากาศที่เปลี่ยนไปได้เวลาที่เจออากาศแห้งเนี่ยเขาก็จะช่วย boost ความชุ่มชื้นแต่ว่าเวลาที่เจออากาศชื้นเนี่ยเขาก็จะลดความเหนียวเหนอะหนะลงมาล้ำมากส่วนตัวยังไม่ได้ใช้ต่อเนื่องนะแต่ว่าใครได้ลองแล้วมาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่าเห็นผลตามนี้หรือเปล่าตอนแรกเนี่ยนึกว่าจะกันน้ำได้แบบเอ็กซ์ตรีมนะครับเพราะว่ากันแดดญี่ปุ่นเนี่ยเขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะแต่ตัวนี้เขาเขียนว่ากันน้ำได้ดีเยี่ยมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าแปลว่ากี่นาทีอย่างในตัว Biore ตัวเนี้ยเขาจะเคลมเลยนะครับว่า very water resistant ได้ถึง80นาทีเลยในนี้เนี่ยส่วนผสม active ingredient จะไม่ได้หวือหวามากนะครับแต่ว่าเขาจะเน้นเป็นพวก humectant มี trehalose มี hya แบบ acetylated นะครับมันก็จะเกาะผิวได้ดีขึ้นแล้วก็มีคอลลาเจนด้วยนะครับ3ตัวเนี้ยมันจะเป็น humectant ช่วยเติมน้ำให้ผิวได้ดีแล้วก็มีสารสกัดจากใบชาเขียวนะครับที่ช่วยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระปลอบประโลมผิวได้เนื้อตัวนี้มันจะออกมาเป็นโลชั่นนะครับเวลาเกลี่ยมันก็ไม่ได้แตกตัวแบบขนาดนั้นนะที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้ใช้พวกฟิลเตอร์กันแดดที่เป็นแบบมิเนอรัลที่จะให้ความขาววอกนะแต่มันจะมีความผ่องๆนิดนึงนะครับอิงว่ามันน่าจะมาจากส่วนผสมซิลิก้าเป็นการตัดสินใจที่จงใจนะครับจากทางแบรนด์เพราะเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากจะได้ primer effect ก็คือเวลาทาเนี่ยมันจะได้ผิวผ่องขึ้นมานิดนึงนะครับเวลาแต่งหน้าต่อจะได้ดูสวยเป็นคอนเซ็ปต์ที่ญี่ปุ่นมากนะครับเนื้อจะซึมได้เร็วนะแล้วก็ไม่ได้ทิ้งความเหนอะหนะเอาไว้นะครับเพราะว่าแน่นอนว่าเบสของเขาก็เป็นแอลกอฮอล์ขนาดโมเลกุลเล็กเช่นเดียวกันตามสไตล์ตาม DNA ของกันแดดญี่ปุ่นเลยแล้วก็น้ำหอมแรงนะครับแรงพอๆกับ Biore เมื่อกี้เลยค่าความมันหลังทา5นาทีเนี่ยอยู่ที่152นะครับก็ออกทางเยอะนิดนึงนะแต่ว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ผิวปกตินะครับและหลังทา30นาทีเนี่ยก็ลดลงมาอยู่ที่117เป็นกันแดดที่คนผิวมันก็ใช้ได้แล้วก็คนผิวแห้งก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับตัวสุดท้ายของวันนี้นะครับมาดูฝั่งออสเตรเลียกันบ้างตัว Cancer Council Daily Moisturizer Water Resistant Matte Finish SPF 50+ PA+3 ปีที่แล้วออสเตรเลียโดนหนักมากล้มภาพจำที่ชาวโลกมีหมดเลยนะครับว่ากันแดดออสเตรเลียเนี่ยคือแปลว่ากันได้โหดที่สุดถ้าใครไม่ได้ติดตามข่าวนะครับเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังแบบเร็วๆปลายปีที่แล้วเนี่ย Choice เขาตรวจกันแดดหลายตัวในตลาดแบบ In Vivo ISO 24444นะครับพบว่าหลายตัวเนี่ย SPF ต่ำมากมีกันแดดของ Cancer Council อยู่ในนั้น3ตัวสูตร Ultra Very High Protection ที่เคลม50 บวกของเขาเนี่ยได้ SPF แค่24เท่านั้นเองซึ่งชาวออสเตรเลียเนี่ยตกใจหนักมากเพราะประเทศเขาเนี่ยมีคนที่เป็นมะเร็งผิวหนังเยอะที่สุดในโลกกันแดดเนี่ยถือว่าเป็นยานะครับเป็นตัวป้องกันมะเร็งตัวสำคัญของเขาเลยอย.ของออสเตรเลียหรือว่า TGA เนี่ยเขาก็เลยถอนกันแดดออกจากตลาดเยอะมากแต่เท่าที่เข้าใจเนี่ยสูตรนี้น่าจะไม่ได้อยู่ในลิสต์นั้นนะครับฟิลเตอร์กันแดดในนี้นะครับมีแค่3ตัวแล้วก็เป็นตัวที่เป็นรุ่นเก่าหมดเลยมี Octocrylene Homosalate แล้วก็ Avobenzone นะครับก็เป็นตัวที่ราคาย่อมเยานะครับการทดสอบเนี่ยผ่าน ISO ของ SPF In Vivo นะครับ 24444แต่ว่าไม่แน่ใจเรื่อง In Vitro 23675เหมือนกันรู้สึกว่าที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาจะให้ตัวเนี้ยผ่านแล้วนะก็น่า
จะเริ่มได้เห็นกันแดดออสเตรเลียทดสอบแบบนี้มากขึ้นส่วน UVA เนี่ยเขาเคลมข้างหลังเลยนะครับว่าเขาทดสอบ ISO 24442ได้ PA บวก3ตัวจริงๆชอบนะที่เขาเขียนลงมาแบบนี้เลยแบรนด์อื่นนี้ต้องทักไปถามแอดมินนะครับหาข้อมูลยากมากเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นโลชั่นนะครับที่ค่อนข้างเป็นเนื้อกันแดดที่คลาสสิกมากๆเลยจะเป็นเนื้อแบบที่เราคุ้นเคยกันสมัยวัยเด็กนะครับแต่เป็นเนื้อที่เขาบอกว่ากันน้ำได้ดีนะครับเป็น water resistant ซึ่งการที่จะเคลม water resistant ได้ในออสเตรเลียเนี่ยโหดมากนะครับคือเท่าที่เข้าใจเนี่ยโหดกว่าประเทศอื่นๆเยอะมากเพราะฉะนั้นในแง่ของการกันน้ำเนี่ยอันนี้สามารถเชื่อถือได้แต่โดยรวมนะอิงรู้สึกว่ากันแดดจากออสเตรเลียเนี่ยก็เป็นกันแดดที่ค่อนข้างเบสิกมากๆหลายๆคนอาจจะมีภาพจำว่าอุ๊ยกันแดดจากออสเตรเลียต้องดีมากๆแน่นอนแต่จากที่รีวิวหลายๆตัวมาในวันนี้เนี่ยส่วนตัวนะอิงว่ามีตัวเลือกที่ดีกว่านี้หลายตัวอยู่นะแต่ข้อดีของสิ่งนี้ก็คือราคาเขาย่อมเยาวมากๆเลยนะครับ75 ml ไม่กี่ร้อยบาทเองสามารถใช้ได้แบบไม่ต้องเกรงตัวนี้เขาเคลมว่าเป็น matte finish นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาใช้เครื่อง Sevometer วัดกันค่าความมันของผิวหลังจาก5นาทีนะครับอยู่ที่175และหลังจาก30นาทีเนี่ยลดลงมาอยู่ที่92ก็ถือว่าตรงเคลมนะตอนแรกพุ่งขึ้นมาเยอะหน่อยแต่ว่าอิงว่าเขาน่าจะมีส่วนผสมที่ช่วยคุมมันได้ดีก็เลยลดลงมาเยอะเลยนะครับเอาละครับและนี่ก็คือตารางสรุปคะแนนทุกตัวของวันนี้หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปเลือกซื้อแล้วก็เลือกใช้กันได้เก่งขึ้นก่อนสงกรานต์นี้นะครับใครอยากได้พาร์ท 2คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับแล้วถ้าชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเช่นเคยที่ให้อิงแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเพื่อนๆทุกคนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย